แล้วครับเหยียบแล้วครับโอ้ถ่ายไม่ทัน เหยียบไวมากเลยครับ นี่ครับดูนกต่อวาวครับนะฮะนกติดแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นลีลาการเหยียบเลยเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องไว้แต้มที่6ครับผม